อะไรเป็นสาเหตุให้แคปซูลอวกาศของนาซาจมลงไปกลางทะเลแอตแลนติกมันไม่ใช่การงมเข็มในมหาสมุทรมันเหมือนการงมหัวเข็มในมหาสมุทรมากกว่าความลับใต้น้ำอะไรที่อยู่เบื้องหลังการหายสาบสูญไปของเรือในทะเลปีศาจมันคือสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาของมหาสมุทรแปซิฟิกและในหลายแง่มุมมันอันตรายมากและระเบิดเวลาที่กำลังทำงานอยู่ก้นทะเลบอลติกจะระเบิดหรือไม่ๆเราคงได้แต่จินตนาการว่ามันเลวร้ายแค่ไหนที่จะต้องเผชิญหน้ากับหายนะ ซึ่งมันกำลังคืบคลานเข้ามาอาณาจักรใต้น้ำเป็นโลกในอีกมิติหนึ่งมันเป็นสถานที่ที่สุดอันตรายซึ่งความฝันทั้งหลายจะจมสู่ความมืดมิดผมเจอร์มี่เวสผมสำรวจโลกเพื่อให้คุณเห็นปริศนาใต้น้ำที่น่าทึ่งและงุนงงจนทำให้วิทยาศาสตร์สับสนซากเรือหายไปไม่ได้หรือจะได้มันคือดินแดนที่ไม่รู้จักซึ่งอันตรายและกลืนกินหลักฐานและรู้จักพื้นผิวของดาวอังคารมากกว่าทะเลลึกเสียด้วยซ้ำไปซึ่งไม่รู้เป็นปกติและความเข้าใจเป็นเรื่องยากช่วงตั้งไข่ของยุคอวกาศการบินสำรวจทางวงโคจรกำลังจะทำให้สหรัฐขึ้นเป็นผู้นำโอ้วิวสวยมากแต่เรื่องก็เปลี่ยนเป็นเลวร้ายเมื่อแคปซูลตกลงไปในมหาสมุทรแอตแลนติกอเมริกันดรีมพร้อมกับงานค้นคว้าวิจัยนานหลายปีจมสู่ก้นทะเลสิ่งที่เกิดขึ้นในวันแห่งชะตากรรมนั้นยังคงเป็นปริศนาแต่การสืบสวนล่าสุดโดยนักสืบมือสมัครเล่นจะเผยให้เห็นว่ามันผิดพลาดตรงไหนและหาคำตอบมาได้หรือไม่ 21 กรกฎาคม ปี 1961 หลังกลับมาสู่พื้นโลกหลังการบินสำรวจวงโคจรผู้การกัสกริสันก็ลงสู่มหาสมุทรแอตแลนติกในแคปซูล Liberty Bell 7 Liberty Bell 7พร้อมจะมารับผมหรือยังนี่คือฮันฟาบอลรับทราบเฮลิคอปเตอร์เก็บกู้ยานมาถึงที่หมายแล้วกู้แคปซูลเพื่อนำมันกลับไปยังฐานแต่ทันใดนั้นโดยไม่ตั้งตัวประตูฉุกเฉินของยานก็เด้งออกมาทำให้เกิดช่องว่างขนาดใหญ่บนยานกัสกริสันอยู่ในแคปซูลและน้ำก็ไหลเข้าไปมนุษย์อวกาศพาตัวเองออกมาผ่านช่องแคบๆแล้วลงสู่ทะเลแต่ความโชคร้ายของเขาเพิ่งจะเริ่มต้นในตอนแรกเขาอยู่ในอวกาศชั้นนอกพอรู้ตัวอีกทีเขาก็มาอยู่บนพื้นโลกแล้วที่นี่เองมันมีความเป็นไปได้ว่าเขาจะเสียชีวิตเฮลิคอปเตอร์เก็บกู้ตั้งใจเพื่อจะมาเก็บแคปซูลแต่ไม่สามารถควบคุมมันได้น้ำกำลังไหลเข้า Liberty Bell 7 จนทำให้มันหนักขึ้นทุกวินาทีเฮลิคอปเตอร์ถูกดึงลงไปภายในไฟฉุกเฉินติดทั้งยานเครื่องยนต์ใกล้จะหยุดทำงานขณะที่ใบพัดของคอปเตอร์ทำให้เกิดแรงหมุนทั้งในอากาศและในน้ำคริสซัมข้างใต้ก็พยายามลอยตัวอยู่แรงทั้งหมดนั้นมันถูกส่งไปหากัสด้านล่างพวกเขาไม่ได้สนใจจะช่วยชีวิตกัสพวกเขากำลังตั้งสมาธิเพื่อกู้ยานเขาสวมชุดอวกาศและชุดนั้นก็เริ่มมีน้ำไหลเข้าไปน้ำไหลเข้าไปในชุดและเขากำลังจะจมตอนนี้แคปซูลมีน้ำหนักกว่า 1,000 ปอนด์จนเฮลิคอปเตอร์ไม่สามารถกู้มันได้นักบินจำเป็นต้องตัดสินใจในเวลานั้นเขาจึงตัดสาย Liberty Bell 7 จึงจมลงสู่ก้นทะเลใกล้ๆกัสกริซัมก็ประสบชะตาเดียวกันเขาต้องดิ้นรนเพื่อให้จมูกอยู่เหนือผิวน้ำจนกระทั่งเฮลิคอปเตอร์กู้ภัยสำรองเข้ามาจากนั้นก็กลายเป็นภาพอันโด่งดังที่ทุกคนจำได้เกี่ยวกับยาน Liberty Bell 7 กัสถูกดึงขึ้นมาเหมือนปลาตายเข้าไปในเฮลิคอปเตอร์กู้ภัยสำรองทำไมภารกิจจึงล้มเหลวคือหนึ่งในปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของนาซากับบางคนก็ตำหนิชื่อเสียงขององค์กร
การเสีย Liberty Bell 7เป็นช่วงเวลาที่เลวร้ายมันเป็นตัวแทนจุดสูงสุดของโครงการอวกาศนาซาแล้วมันก็มีสัญลักษณ์ของอเมริกาติดตั้งอยู่ ดังนั้นการที่เกี่ยวมันเอาไว้ได้แล้วก็ปล่อยมันไป จึงถือได้ว่าโครงการอวกาศของอเมริกันเนี่ยต้องเสียหน้าเป็นอย่างมาก กัตกริซซัมนั้นเป็นนักบินที่เก่งกาจหากเขาทำผิดพลาดขึ้นมาจริงๆ แล้วคนอื่นที่เป็นคนเลือกเขามา จะไม่ผิดเลยเหรอกระบวนการเลือกบกพร่องหรือเปล่า เราหาคนที่ไม่เหมาะสมหรือเปล่า อย่าลืมว่าตอนนั้นเป็นสงครามเย็นสิ่งสุดท้ายที่ฝ่ายอเมริกันต้องการก็คือสหภาพโซเวียตสามารถจะกู้เทคโนโลยีล้ำยุคในแคปซูลไปได้ พลเรือนต้องการคำตอบพลาดตรงไหนเป็นความผิดของใคร เป็นความผิดพลาดจากคนใช่หรือเปล่าเพราะเขากลัวเหรอเขาเกิดความตึงเครียดอะไรหรือเปล่า หรือเป็นเครื่องจักรผิดพลาด วิศวกรทำผิดไปหรือเปล่า เพราะหลักฐานทางกายภาพจมลงไปใต้มหาสมุทรแอตแลนติก คนจึงมาหาคำตอบกับคริสซัมแต่มนุษย์อวกาศตอบอะไรในช่วงเวลานั้นได้ไม่มาก มันมีอยู่แค่2 อย่างที่ผมจำได้นะครับ ที่ผมจำได้ก็คือผมถอนหมวกออกแล้วก็หยิบหน้าจอควบคุมขึ้นมาจากนั้นก็ออกมา การสอบสวนในเบื้องต้นของนาซาพบว่าคริสซัมไม่ได้ทำอะไรผิด แต่มีบางคนโต้แย้ง เป็นไม่ได้ว่าที่ว่านักบินอาจจะพลาดมันมีความเป็นไปได้เสมอ การโทษบุคคลที่อยู่ในห้องนักบินนั้นมันเป็นเรื่องที่ง่าย ชื่อเสียงของกัสคริสซัมในฐานะนักบินจึงกลายเป็นคำถาม มนุษย์อวกาศผู้กล้าที่ตกสู่โลก ภารกิจของคริสซัมอยู่ในโครงการเมอร์คิวรีโครงการบินด้วยนักบินของสหรัฐ การแข่งขันด้านอวกาศกับโซเวียตกำลังเข้มข้น ความคาดหวังพุ่งสูงเดิมพันจึงสูงตาม จรวดระเบิดทั้งซ้ายและขวาคนเหล่านี้จึงต้องหาทางซ่อมแซมมันและขี่มันโดยไม่ให้โดนฆ่า การแข่งไปดวงจันทร์เริ่มแล้ว ภารกิจทุกอย่างจึงต้องมีผลลัพธ์ การบินของคริสซัมทดสอบนวัตกรรมมากมาย รวมทั้งหากจะให้เจาะจงคือการเปิดของประตูฉุกเฉิน ประตูถูกผนึกด้วยน็อตไทเทเนียม 75 ตัว ซึ่งติดอยู่ในโครงที่ระเบิดได้ เมื่อกดปุ่มจะเป็นการจุดระเบิดและทำให้ประตูเปิด เพื่อความปลอดภัย การจุดระเบิดจึงต้องมีหลายขั้นตอน ประตูต้องติดระเบิดก่อนที่จะใส่แรงดันเข้าลูกสูบเพื่อให้ระเบิดทำงาน แม้ว่าความทรงจำของคริสซัมในหายนะครั้งนี้จะพร่ามัว แต่มีสิ่งหนึ่งที่เขาจำได้อย่างชัดเจน คริสซัมนะอ้างว่าเขาติดน็อตระเบิดแล้ว แต่เขายังไม่ได้จุดระเบิด แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะเชื่อเขา มีข่าวลือออกมาทันทีเลยว่าหลังจากเกิดเรื่องนี้คริสซัมก็จิตตก จนเขาจุดระเบิดก่อนเวลาอันควร นักบินอวกาศยุคหลังที่เป็นคนจุดระเบิดจะฟกช้ำหรืออาจมีแผลฉีกขาดด้วยซ้ คริสซัมไม่มีรอยช้ำเลย ำแต่ชื่อเสียงของคริสซัมก็ได้เสียหายไปแล้ว คริสซัมน่ะกลายเป็นเหยื่อเพราะว่าสูญเสียยาน Liberty Bell 7แล้วก็เกือบจะต้องอับอายเพราะว่าเหตุการณ์ในครั้งนั้น เขาไม่อาจจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้อีก นั่นกลายเป็นนิยามในด้านอาชีพของเขา การเสียยานไปนั้นมันเป็นอะไรที่เจ็บปวดมาก เขาโดนคนอื่นเหยียดหยามมาตลอดชีวิต เพราะเรื่องประตูที่ระเบิดก่อนนั่น ปี 1967 กัสคริสซัมตายในเหตุยานอพอลโล 1 เพลิงไหม้ปริศนาเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใน Liberty Bell 7 จึงยังไม่ได้รับการไข ปี 1999 ผู้เชี่ยวชาญเก็บกู้เคิร์ตนิวพอร์ตคิดจะใช้เทคโนโลยีใหม่ล่าสุด กับความเที่ยงตรงแม่นยำตามหา Liberty Bell 7 แล้วพากลับบ้าน ภารกิจกู้ซากยาน Liberty Bell 7 เป็นการรวมพลนักเก็บกู้ถังน้ำที่เก่งที่สุดในโลกของยุคนั้น ริวพอร์ตมีข้อมูลตำแหน่งทุกอย่าง ข้อมูลการบินทั้งหมดที่เขาหาได้เกี่ยวกับ Liberty Bell 7 แล้วเขาก็เริ่มตีกรอบพื้นที่ซึ่งเขาคิดว่ามันน่าจะอยู่ขึ้นมา การปฏิบัติงานเกิดในความลึก3 ไมล์ทีมค้นหาใต้น้ำ
ใช้โซน่าเพื่อค้นหาวัตถุที่อยู่บนพื้นทะเล แต่มันจะเห็นแคปซูลสูง 9 ฟุต ในรัศมีค้นหากว้างถึง 24 ตารางไมล์ไหม แคปซูลพวกนี้มีขนาดเล็กจนเหลือเชื่อ และการที่แคปซูลอวกาศจมลงไปกลางทะเล มันไม่ใช่การงมเข็มในมหาสมุทร มันเหมือนกับการงมหัวเข็มในมหาสมุทรมากกว่า แต่พวกเขาทำงานเป็นระบบ พวกเขาเรียกมันว่าตัดหญ้า พวกเขาแบ่งออกเป็นช่องๆแล้วดูว่าช่องไหนมันเป็นไปได้มากที่สุด เขาตัดสินใจเริ่มจากช่องที่ 71 ผู้ควบคุมส่งยานดำน้ำไปยังจุดที่พวกเขาคิดว่าใช่ แล้วถ่ายวิดีโอกลับมา เคิร์ตบอกว่าสิ่งนั้นสูงพอกัน ลองไปต่อสิ ขณะที่พวกเขาเข้าไปท่ามกลางความมืด ก็มีคำว่าสหรัฐอยู่ตรงด้านข้างของวัตถุนี้ ไม่อยากจะเชื่อเลย ผ่านไป 38 ปี เขาก็พบ Liberty Bell 7 แต่แคปซูลจะมอบกุญแจไขปริศนาว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วกอบกู้ชื่อเสียงของมนุษย์อวกาศกัสกริสซัมได้ไหม การสูญเสียแคปซูล Liberty Bell 7 ส่งผลใหญ่หลวงกับโครงการอวกาศอเมริกัน และทำให้ชื่อเสียงของนักบินของมันมัวหมอง สุดท้ายในปี 1999 แคปซูลที่สาบสูญก็ขึ้นจากก้นทะเล แต่มันจะไขปริศนาว่าเกิดอะไรขึ้นได้ไหม ในที่สุดเราก็มีโอกาสได้ตรวจสอบหลักฐานทางกายภาพของจริง อย่างเช่นสภาพโดยรวมของแคปซูลนั่นเพื่อให้เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ทว่าหลักฐานสำคัญพวกเขาไม่พบประตู และแม้จะตรวจสอบอย่างละเอียดเพิ่มเติม แคปซูลก็ไม่ได้ให้คำตอบชัดเจนต่อคำถามที่มีอยู่มากมาย การสอบสวนจึงต้องล้มเลิก แต่บางคนยังมุ่งมั่นที่จะหาคำตอบต่อ ผ่านไปหลายปีหลังจากนาซายินยอมเปิดเผยฐานข้อมูล ให้นักเขียนและคนเขียนชีวประวัติคริสซัมจอร์จเลโอโปลด์ ผมคิดว่าการสูญเสีย Liberty Bell 7 อาจจะเป็นหนึ่งในปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เมื่อเวลาผ่านไปเขาหวังว่าพยานบุคคลในเหตุการณ์จะให้เบาะแสใหม่ มีคำให้การของพยานคนหนึ่งที่โดดเด่นมาก ผู้หมวดจอห์นไรฮาร์ดหนึ่งในทีมเก็บกู้ยาน ไปถึงเป็นกลุ่มแรก หน้าที่ของเขาคือปลดเสาอากาศแคปซูลออก ก่อนที่จะนำรอกจากเฮลิคอปเตอร์ไปเกี่ยวแคปซูล เขาอยู่ในเฮลิคอปเตอร์กำลังบังคับรอกและตัวเกี่ยวของมัน เขาบอกว่าตอนที่สัมผัสกับยานข้างล่างนั้น เขามองเห็นประกายไฟ ประจุไฟฟ้าสถิตที่ทรงพลังอย่างหนึ่ง มีเฮลิคอปเตอร์ลำหนึ่งลอยอยู่เหนือยานอวกาศและกระแสลมในนั้นมันจะมีพลังงานมหาศาล และเมื่อโลหะสัมผัสโลหะก็อาจจะมีการถ่ายโอนพลังงานนั่นเกิดขึ้น นั่นคือสิ่งที่จอห์นไรฮาร์ดคิดว่าเห็น ตอนเห็นประกายไฟที่เขาอยู่ใกล้กับยานนั้นมากที่สุด และตอนนั้นเองประตูก็ระเบิดออกมาเลย อากาศที่ร้อนชื้นในวันนั้น เป็นสภาพแวดล้อมที่เหมาะกับการเกิดปรากฏการณ์เหนี่ยวนำขึ้นจนทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าสถิตมากพอที่จะทำให้ระเบิดตรงประตูทำงานได้ ทำให้เราคิดว่าบางทีเนี่ยมีความเป็นไปได้ ที่กระแสไฟฟ้าสถิตจะเกิดขึ้นตอนนั้นระเบิดประตูนั่น จากการสืบสวนที่ละเอียดขึ้นเลโอโปลด์รู้ว่าในทะเลเฮลิคอปเตอร์กู้ภัยจะเกิดปรากฏการณ์ไฟฟ้าสถิตขึ้น ระหว่างผิวน้ำกับวัตถุที่กำลังลอยอยู่บนฟ้าได้เป็นเรื่องปกติ ยิ่งกว่านั้นเขาจะพบหลักฐานว่านาซารู้อยู่แล้ว ขั้นตอนที่ยามฝั่งกองทัพเรือสหรัฐใช้ คือห้ามแต่ต้องอะไรก็ตามที่อยู่ในน้ำตอนที่เฮลิคอปเตอร์ลอยอยู่ ก่อนต่อสายดิน และที่จริงในระหว่างการฝึกซ้อม ทีมกู้ภัยเคยหลอกล่อคนที่มาจากนาซาซึ่งมาฝึกร่วมกับพวกเขาว่า อยากลองดูไหมล่ะ แล้วเขาก็โดนช็อต ขั้นตอนของนาซาควรจะรวมการต่อสายดินตัวยานก่อนที่จะให้คนไปสัมผัส หลายปีผ่านไปมีทฤษฎีอื่นปรากฏขึ้นมาเกี่ยวกับน็อตประตูของ Liberty 7 ที่ระเบิดก่อนเวลา และการสูญเสียแคปซูลที่ตามมา แต่นาซาก็ยังไม่ได้ข้อสรุปที่ชัดเจน
พวกเขากำลังรีบ พวกเขาอยากจะส่งยานไปอีก ดังนั้นพวกเขาจึงคิดถึงความเป็นไปได้ให้มากที่สุด เท่าที่คิดออก แล้วไปต่อ สุดท้ายแล้ว เราก็เลยไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่เพราะว่าหลักฐานชิ้นสุดท้ายประตูของยานยังอยู่ใต้ทะเลมันเลยยังเป็นปริศนา แต่สิ่งหนึ่งที่แน่ๆจากเท่าที่รู้ เราสามารถสรุปได้ว่ามนุษย์อวกาศกัสกริซัมทำถูกต้องมาตลอด การรบที่เกิดขึ้นในทะเล เหลือไว้เพียงอันตรายที่กลายเป็นตำนาน ทุ่นระเบิดกับอาวุธทุกอย่างถูกทิ้งไว้และยังไม่ทำงาน มันมักจะอยู่ใต้ทะเลลึก เทคโนโลยีแบบใหม่ จะสามารถหามันเจอ แล้วปลดชนวนระเบิดเวลาใต้น้ำก่อนสายไปได้หรือไม่ ปี 2005 ทะเลบอลติก เรือประมงดัชกำลังลากอวนอยู่ในเขตน้ำตื้นแห่งหนึ่งของน่านน้ำกร่อยที่เกือบปิดตาย ซึ่งอยู่ระหว่างสแกนดิเนเวียกับยุโรป พวกเขากำลังสำรวจก้นทะเลแล้วก็ดึงปลาที่อยู่ด้านล่างขึ้นมา พวกเขาก็เลยดึงอย่างอื่นที่อยู่ก้นทะเลขึ้นมาด้วย ลูกเรือบดกำลังดึงอวนขึ้นมา ตอนที่เห็นของประหลาดบางอย่างในอวน อวนของพวกเขาจับของในทะเลขึ้นมาส่วนใหญ่ก็เป็นปลา แต่พวกเขาดึงของประหลาดอย่างหนึ่งขึ้นมาด้วย รายละเอียดที่เกิดขึ้นต่อไปนี้ยังไม่มีใครรู้ความจริง แต่บทสรุปนั้นชัดเจน แรงระเบิดทำให้ลูกเรือเสียชีวิต3 คน ที่อื่นบนชายฝั่งบอลติก คนเก็บของตามหาดเจอของที่นึกว่าเป็นอัมพันธ์ในทราย พวกเขาหยิบมันขึ้นมาแล้วก็เก็บใส่กระเป๋า ความร้อนจากร่างกายของพวกเขาทำให้มันอุ่นขึ้น แล้วก็ทำให้พวกเขามีแผลไหม้สาหัสจากสารเคมี ในช่วงเดียวกัน นักวิทยาศาสตร์ซึ่งกำลังศึกษาปลาอยู่แถบบอลติก พบตัวอย่างที่มีสารก่อมะเร็งอยู่ เหตุการณ์ลึกลับหลายอย่างในน่านน้ำแถบเดียวกันทำให้เราต้องหันมาสนใจ แล้วมันเกี่ยวกันไหม และถ้าเกี่ยวมันกำลังเกิดอะไรขึ้นใต้น้ำทะเลของบอลติก ล้อมรอบด้วยประเทศต่างๆ 9 แห่ง และเขตแดนประวัติศาสตร์ ระหว่างยุโรปตะวันออกกับตก ทะเลบอลติกเป็นแนวหน้าของความขัดแย้งตั้งแต่สงครามไครเมียถึงสงครามเย็น แต่สงครามโลกครั้งที่2ทำให้แถบนี้ลุกเป็นไฟ มีการวางทุ่นระเบิดที่นี่ไม่หยุดหย่อน ที่นี่มีทุ่นระเบิดหลายล้านลูกด้วยกัน แต่พวกมันไม่ใช่อาวุธอย่างเดียวที่ถูกทิ้งในบอลติก ในช่วงท้ายสงคราม ประเมินกันว่าอาวุธระเบิดปลอกกระสุนและกระสุนกว่า 300,000 ชิ้น ถูกทิ้งไว้ที่นี่ จำนวนที่ทิ้งเอาไว้เนี่ยมันเหลือเชื่อมาก คือเราไม่มีแผนที่ว่าจะทิ้งมันไว้ตรงไหน หรือว่าใครนำมันมาทิ้ง ดังนั้นทุกคนจึงได้แต่เดาความหนักของปัญหานี้ บัดนี้ 75 ปีแล้ว ตำนานระเบิดที่อยู่ใต้น้ำเหล่านี้กลายเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตและบาดเจ็บสาหัสจำนวนหลาย10 คนทุกปี เรารู้ว่าระเบิดเวลาเหล่านี้นั้นอยู่ใต้ทะเล มีความเสี่ยงสูงมากที่ชาวประมงจะดึงระเบิดซึ่งยังไม่ทำงานขึ้นมา มันก็เหมือนกับเหตุการณ์ที่ชาวประมงดัชผู้โชคร้ายดึงระเบิดขึ้นมา เราคงได้แต่จินตนาการว่ามันอาจจะเลวร้ายแค่ไหน ที่จะต้องเผชิญหน้ากับหายนะ ซึ่งกำลังคืบคลานเข้ามา แต่นอกจากอันตรายที่เห็นได้ชัดเหล่านี้แล้วยังมีบางอย่างแอบแฝงมาอีกด้วย บางคนว่าระเบิดที่ไม่ทำงาน หรือว่า UXO ก็ยังเป็นอาวุธอยู่เหมือนเดิม ในทะเลโลหะเหล่านี้จะกัดกร่อนไปตามเวลา จนนำไปสู่สารประกอบที่มีพิษร้าย ซึ่งรั่วไหลเข้าไปในสภาพแวดล้อม
คนเก็บของตามหาดที่โดนไหม้สาหัส เก็บชิ้นส่วนฟอสฟอรัส ซึ่งอยู่ในระเบิดเพลิงขึ้นมาโดยไม่ได้ตั้งใจ และสัตว์น้ำในบอลติกก็มีผลตรวจที่ผิดปกติเพราะพบสารประกอบทางเคมีอย่าง TNT TNT เป็นหนึ่งในวัตถุระเบิดที่แพร่หลายที่สุดในโลกในตอนนี้ และแน่นอนว่ามันถูกใช้ในศตวรรษที่ 20 ช่วงสงครามโลกครั้งที่ 1 และ นอกจากสามารถระเบิดได้รุนแรงแล้ว TNT ยังมีพิษด้วย มันเป็นพิษต่อสัตว์ มันก่อมะเร็ง มันสามารถสะสมอยู่ในสัตว์ในสภาพแวดล้อมได้ แปลว่าสัตว์ขนาดเล็กรับมันเข้าไป สัตว์ขนาดใหญ่กินมันเข้าไป แล้วสารเหล่านี้จะถูกส่งผ่านตามห่วงโซ่อาหารไปยังสัตว์ด้านบน นี่ก็คือสาเหตุที่มันอยู่ในเนื้อปลา เรากำลังพูดถึงหายนะที่อาจเกิดขึ้นทางชีววิทยาค่ะ ตอนนี้ปริมาณอาวุธที่อยู่ในสงครามโลกครั้งที่สองมากมาย ซึ่งอยู่ใต้ทะเลบอลติกกลายเป็นภัยคุกคามแล้ว 2 ความหนักหน่วงของปัญหาเป็นปรากฏการณ์มันอยู่ที่ไหน มันอยู่ทุกที่ แต่อยู่ไหนล่ะ จะหาเจอได้ยังไง จะปลดชนวนมันได้ยังไง จะป้องกันไม่ให้มันก่อความเสียหายกับสภาพแวดล้อมได้ยังไง ปกตินักดำน้ำผู้เชี่ยวชาญ จะเป็นหัวใจในปฏิบัติการเก็บกู้ พวกเขาเนี่ยปลดระเบิดเป็นแล้วก็ดำน้ำเป็นด้วย พวกเขามีทักษะทั้งสองอย่างที่สูงมาก งานพวกเขายุ่งยากและอันตราย วิธีการปกติก็คือว่าเมื่อเจอระเบิดแล้วก็ยกมันขึ้นไปบนเรือ หรือว่าลากมา แล้วก็ดูว่าปลอดภัยหรือว่าปลดชนวนบนเรือ หรือว่าปลดชนวนในน้ำก็ได้ มันจะวุ่นวายมาก มันมีต้นทุนที่สูงมากทั้งยังอันตรายมากอีกด้วย หลายปีมาแล้วที่นักดำน้ำในกองทัพหลายสิบคนเสียชีวิต เพราะภารกิจกู้ระเบิด จึงต้องใช้วิธีที่ต่างไป ปฏิบัติการ Open Spirit เป็นภารกิจทางทะเลนานาชาติเพื่อกอบกู้บอลติกนำโดยทัพเรือของลิทัวเนีย ลัตเวีย และเอสโตเนีย มันใช้เทคโนโลยีล่าสุดอย่างเช่นริมุสซึ่งคือพาหนะใต้น้ำอัตโนมัติที่พัฒนาขึ้นมาเพื่อค้นหาทุ่นระเบิด เรมุด600นั้นเป็นหนึ่งใน AUV ที่ล้ำสมัยที่สุดที่เรามี มันมีอุปกรณ์ถ่ายภาพล้ำยุค มันมีอุปกรณ์เซ็นเซอร์หาระเบิดที่ล้ำสมัย มันสามารถจะเคลื่อนที่ได้อย่างคล่องแคล่ว แต่งานหลักของมันก็คือไม่ให้นักดำน้ำลงน้ำ เรือดำน้ำขนาดเล็กอัตโนมัติใช้โซน่าหาทุ่นระเบิด พวกมันสามารถค้นหาใต้ทะเลได้หลายไมล์ใน1 วัน เมื่อเจอทุ่นระเบิดแล้วริมุส AUV จะทำลายมัน โดยใช้กระแสไฟจุดระเบิดโดยตรง มันปลอดภัยกว่าใช้นักดำน้ำไปทำลาย แต่เพราะมีอาวุธอันตรายอยู่ใต้ทะเลมากมาย หลายพันหลายหมื่นชิ้นแม้จะใช้เทคโนโลยีล่าสุดก็อันตรายและนานหลายปี มีการใช้เทคโนโลยีใต้ทะเลล่าสุด เพื่อค้นหาและทำลายอาวุธในสงครามโลกครั้งที่สองในทะเลบอลติก นี่เป็นกระบวนการที่ใช้เวลาหลายปี แต่ไม่นานนี้ทีมนักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยคีลีในเยอรมนีได้ทำการค้นพบครั้งสำคัญ พวกเขาพบวิธีที่สร้างสรรค์ในการปลดชนวนระเบิด TNT ระเบิดที่มีอยู่มากที่สุดในบอลติกและเป็นหนึ่งในสิ่งที่แพร่พิษต่อสภาพแวดล้อมด้วยการใช้บริการจากสิ่งมีชีวิตลึกลับขนาดจิ๋วชนิดหนึ่ง มีสิ่งมีชีวิตขนาดจิ๋วซึ่งดูดพลังงานหรือใช้พลังงานจาก TNT ได้ มันมีจริง นักวิทยาศาสตร์เพิ่งพบมัน มันคือแบคทีเรียที่สามารถบริโภค TNT ได้ แล้วย่อยสลายมันเป็นส่วนประกอบของตัวเอง เราเรียกมันว่าการเปลี่ยนแปลงทางชีวะ เพราะมันรับพลังงานจากนั้นก็เปลี่ยนพลังงานไปเป็นอย่างอื่น แนวคิดก็คือคุณต้องหุ้มอาวุธที่อยู่ใต้ทะเลนั่น ด้วยเนื้อเยื่อบางอย่างที่มาจากแบคทีเรียนี้ แล้วแบคทีเรียก็จะเปลี่ยน TNT เป็นสารประกอบที่ไร้พิษ ตอนนี้สิ่งมีชีวิตขนาดจิ๋วนั้นทำงานได้ แต่ในห้องทดลองเพียงอย่างเดียว เรายังไม่รู้ว่ามันจะทำงานในทะเลได้ไหม
มันลำบากมาก วิทยาศาสตร์ไม่ใช่เรื่องง่าย เราต้องออกแบบการทดลองใหม่ แล้วหาว่ามันจะเป็นยังไงในสนามจริง มีปัจจัยมากเกินไป แต่ก็มีความเป็นไปได้อยู่ การใส่แบคทีเรียชนิดใหม่ลงไปในทะเลมีความเสี่ยง ดังนั้นสิ่งนี้จะกลายเป็นไม้ตายสำหรับกำจัดตำนานในยุคสงครามที่อันตราย หรือจะเป็นระเบิดเวลาอีกอย่าง เราต้องรอดู ชื่อเสียงของหนวดดำโจรสลัดที่โด่งดังที่สุดในประวัติศาสตร์ถกเถียงกันมานานหลายคนบอกว่า พวกเขาเป็นยอดผู้นำเป็นกัปตันใจกว้าง ซึ่งมีลูกเรือที่พักดี หลายคนบอกว่าเขาเป็นคนโหดร้าย ซึ่งหักหลังลูกเรือแล้วขโมยสมบัติไป งานวิจัยชิ้นล่าสุดเกี่ยวกับเรือของเขาจะไขปริศนาเรื่องบุคลิกที่แท้จริงของสุดยอดโจรสลัดคนนี้ได้หรือไม่ มิถุนายน ปี 1718 หลายเดือนที่หนวดดำและกองเรือโจรสลัดของเขาปล้นสะดมทั่วแคริบเบียน และชายฝั่งตะวันออกของอาณานิคมอเมริกา เพราะเรือธงชื่อดังเรือ Queen and Revenge จำเป็นต้องซ่อมบำรุงหนวดดำจึงให้กองเรือของเขาออกจากชาวตันแล้วขึ้นเหนือเพื่อค้นหาที่กบดาน หนวดดำเพิ่งจะออกปล้นสะดมในชาวตันสำเร็จกองเรือของเขารวมถึง Queen and Revenge จึงเต็มไปด้วยของที่ปล้นมาได้ หลังจากการปล้นสะดมมานาน 18 เดือนเรือของเขาจำเป็นต้องซ่อมบำรุงปรับปรุง และพวกเขากำลังมองหาจุดที่จะเทียบท่า นำโดยกองเรือที่เล็กกว่า Queen and Revenge มุ่งไปยังท่าเรืออิสระฟิชทาวน์กองเรือของเขาต้องแล่นผ่านร่องน้ำแคบๆหลายแห่ง ซึ่งปัจจุบันคือบิลฟอร์ดอินเลต กองเรือของหนวดดำเข้าบิลฟอร์ดอินเลตโดยแล่นเต็มกำลังมันเร็วมากเลยล่ะ ขณะที่โจรสลัดกำลังแล่นเรือผ่านทางน้ำแคบ ก็เกิดเรื่องกับเรือธงของหนวดดำเรือรบขนาด 100 ฟุต ไปเกยสันดอนตื้นด้วยความเร็วสูง เสากระโดงหลักร้าวและพื้นเรือบางส่วนก็แตก เพราะอย่างนั้นจากจุดนั้นเองสันทรายทำให้เรือแล่นต่อไปไม่ได้ แต่มันยังเต็มไปด้วยสมบัติที่เขาปล้นมาได้ สมบัติบนเรือถูกเคลื่อนย้ายไปยังเรือลำเล็กกว่าในกองเรือโจรสลัด แต่เรือไม่มีที่พอให้ลูกเรือส่วนใหญ่ ดังนั้นหนวดดำจึงเลือกลูกเรือไม่กี่คน แล้วทิ้งที่เหลือไว้บนเกาะใกล้ๆไม่เคยมีใครสงสัย ความจริงที่เกิดขึ้นกับเรือธงหนวดดำกับลูกเรือ แต่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับเจตนาแท้จริงของหนวดดำ ไม่มีการโต้แย้งเรื่องเรือ Queen and Revenge เกิดตื้น แต่ก็มีการโต้เถียงกันว่าเรือที่เกิดตื้นนั้นเกิดโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจกันแน่ มันเป็นอุบัติเหตุ หรือเป็นแผนการ มีพยานคนหนึ่งบันทึกไว้ชัดเจนว่ามันเป็นแผนโจรสลัด เดวิดเฮอร์เรียตเป็นคนที่โดนหนวดดำจับมาและภายหลังก็กลายเป็นบุคคลสำคัญในกลุ่มลูกเรือของเขา เขาบอกว่าหนวดดำตั้งใจจะแล่นเรือไปเกยตื้น มันอยู่ในบันทึกทางประวัติศาสตร์ การทำให้เรือธงของเขาเกยตื้นจะทำให้หนวดดำมีข้ออ้าง ทิ้งลูกเรือจำนวนมากของเขาไว้ แต่เพื่ออะไร ลูกเรือโจรสลัดก็เหมือนกับลูกเรืออื่น จะมีการแบ่งสมบัติ กัปตันตัดลูกเรือไปครึ่งหนึ่งแล้วทันใดนั้นเองกัปตันกับคนที่เขาเลือกเก็บเอาไว้ก็จะมีส่วนแบ่งในสมบัติมากขึ้น แต่สมบัติที่หนวดดำได้มาดูจะไม่คุ้มค่ากับการเสียเรือธงของเขาไป หรือจะคุ้ม สิ่งหนึ่งที่เราควรตระหนักก็คือเรือลำนี้เป็นเรือที่มีชื่อเสียงโด่งดังตามแนวชายฝั่งตะวันออก ซึ่งตอนนี้คือสหรัฐและทัพเรือหลายประเทศตามล่าเขาอยู่ คำถามสำหรับหนวดดำก็คือว่า Queen and Revenge จะออกทะเลต่อไปได้นานแค่ไหน อีกนานไหมที่มันจะทำให้กองทัพเรืออังกฤษ ส่งเรือลำใหญ่กว่านี้ออกมาเพื่อจะสู้กับเขา นานกว่า 300 ปี ที่เรือธงของหนวดดำกับเจตนาแท้จริงของเขาหายไปในประวัติศาสตร์ แต่แล้วในปี 1996 นักโบราณคดีใต้น้ำที่กำลังสำรวจบิลฟอร์ดอินเลตได้ค้นพบเรื่องที่น่าตกตะลึง พวกเขาพบ Queen and Revenge
สิ่งที่น่าสนใจก็คือไซส์นั่นน่ะมันบอกอะไรเราได้บ้างมันบอกเราได้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นในวันนั้น เขาตั้งใจจะทำลายเรือ หรือมันเป็นอุบัติเหตุจริง ๆ กันแน่ โจรสลัดชื่อเสียงอื้อฉาวหนวดดำตั้งใจทำให้เรือธงเกยตื้น โดยมีเจตนาลดจำนวนของลูกเรือ แล้วหนีไปพร้อมส่วนแบ่งที่มากขึ้นจริงหรือ นอกชายฝั่งนอร์ทแคโรไลนาซากเรือที่เหลืออยู่ของ Queen and Revenge อาจจะมีคำตอบ Queen and Revenge เป็นเรือโจรสลัดลำเดียวที่เราค้นพบและสามารถระบุทางโบราณคดีได้เลยว่ามันเป็นเรือโจรสลัด มีการศึกษาจุดที่เรือล่มอย่างละเอียดทันทีที่พบมัน และกลายเป็นว่ามันเป็นไซส์ที่มีขนาดใหญ่มาก การค้นพบสมอของเรือลำนี้พิสูจน์ข้อเท็จจริงบางอย่างได้ชัดเจน และอาจช่วยไขปริศนาได้ว่า เกิดอะไรขึ้นกับเรือธงของหนวดดำ หนึ่งในกุญแจหลักที่เราอยากรู้ก็คือตำแหน่งของสมอเรือว่าพวกเขาใช้มันเพื่อดึงเรือเข้าไปหรือว่าใช้มันเพื่อดึงเรือออกจากฝั่ง สมอตัวใหญ่สุดถูกพบอยู่ทางท้ายเรือ แล้วมันก็อยู่ในตำแหน่งที่บอกว่าพวกเขาดึงมันกลับเข้าหาเรือ ตำแหน่งของสมอที่อยู่บนพื้นทะเลบ่งบอกว่ากะลาสีบนเรือกำลังดิ้นรน เพื่อลาก Queen and Revenge ออกจากสันทราย มันจึงทำให้เกิดคำถามว่าทำไมพวกเขาจะต้องดิ้นรนอย่างหนักเพื่อลากเรือให้ออกจากสันทรายนั่นด้วย คุณทำแบบนี้ทำไมหากคุณพยายามตั้งใจทำลายเรือของคุณจริง ไม่ใช่เพียงแค่สมอเรือ ผู้เชี่ยวชาญคิดว่าตำแหน่งของสินค้าที่หนักที่สุดบนเรือ เป็นหลักฐานอีกอย่างที่บอกว่าพวกเขาพยายามช่วยเรืออยู่ หลักฐานบนพื้นทะเลบ่งบอกว่าลูกเรืออาจจะกำลังขนย้ายสินค้ากับข้าวของแล้วก็ปืนใหญ่ที่อยู่บนเรือเพื่อจะพยายามถ่ายน้ำหนักให้ Queen and Revenge สามารถลอยได้อีก หากโดนดำพยายามอย่างหนักเพื่อช่วยเรือธงของเขาแปลว่าเขาไม่ได้ตั้งใจจะทำให้มันเกยตื้น แต่มันไปแล่นเกยสันทรายได้ยังไง ผมคิดว่าเหตุการณ์ที่เราพูดถึงนี้คือโชคร้ายครั้งใหญ่ทางเรือเลยล่ะ ๆ คุณต้องอย่าลืมว่าในยุคนั้นพวกเขาไม่มีอุปกรณ์ทันสมัยเหมือนกับเราดังนั้นพวกเขาจึงไม่เข้าใจเรื่องความลึกกับการเคลื่อนตัวของสันทราย แต่ปัจจุบันเรามีแผนที่ทางทะเลซึ่งบอกเรื่องนั้นได้นะครับ สันทรายที่นี่เปลี่ยนจุดได้ แปลว่าความลึกเปลี่ยนได้ ดังนั้นคุณจำเป็นต้องคอยระแวดระวังอยู่ตลอดเวลา ยิ่งไปกว่านั้นพวกเขายังแล่นเรือเหมือนกับคนตาบอด ความไม่คุ้นเคยกับความตื้นที่อันตรายของปากน้ำแห่งนี้อาจไม่ได้เป็นปัจจัยเพียงอย่างเดียว เรือธงของหนวดดำยังอยู่ในสภาพย่ำแย่ Queen and Revenge ออกทะเลมาครบปีแล้วมีเพลียงเกาะอยู่บนตัวเรือมากมาย มันจึงไม่ใช่เรือที่คุณควรจะแล่นข้ามเข้าหาฝั่งด้วยความเร็วขนาดนั้น หากการเกยตื้นเป็นอุบัติเหตุจริง แปลว่าการทิ้งลูกเรือไว้ไม่ได้ทำเพราะเห็นแก่ตัว แต่มันเป็นทางเลือกที่ช่วยไม่ได้ เขากำลังเจอกับสถานการณ์ที่ตัวเองรู้ว่าแล่นออกจากสันทรายไม่ได้ เรือเล็กของเขามีไม่พอสำหรับขนสมบัติกับลูกเรือทั้งหมดของ Queen and Revenge ด้วยซ้ำ หนวดดำอาจไม่มีทางเลือก แต่การทิ้งลูกเรือ แปลว่า ทองจะเพิ่มขึ้น เขาคงไม่ได้ตั้งใจให้เรือเกยตื้น แต่เขาก็เปลี่ยนมันให้เป็นประโยชน์ต่อตนทันที เป็นทฤษฎีที่น่าสนใจ แต่พวกเขายังจะพบหลักฐานอื่นอีกไหม หลายคนว่าไซส์ยังมีความลับอยู่อีก ด้วยโบราณคดีสมัยใหม่เราหวังว่าจะเจอคำตอบของคำถามเหล่านี้ทั้งหมดเราหวังว่าจะพบข้อมูลใหม่ๆ ที่สามารถจะบอกกับเราได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับ Queen and Revenge แล้วก็หนวดดำคิดอะไร ตอนที่เรือของเขาน่ะจมในตอนนั้น มังกรทะเลที่พ่นไฟได้อยู่ในตำนานโบราณ แต่กำเนิดของตำนานมาจากไหน เรื่องราวจากทางทะเลใต้ของญี่ปุ่น เกี่ยวกับการหายสาบสูญไปของเรือมากมายทำให้เกิดการตีความตำนานโบราณนี้ในแบบใหม่ขึ้นมา เดือนสิงหาคมปี 1944 ทะเลฟิลิปปินส์ทางมหาสมุทรแปซิฟิกตะวันตก เครื่องบินรบญี่ปุ่นกำลังบินกลับมาหลังจากทำภารกิจ นักบินญี่ปุ่นมองเห็นบางอย่างที่มันมีรูปร่างเหมือนกับมังกร ตัวใหญ่และพ่นไฟได้กำลังว่ายน้ำอยู่ หรือมังกรทะเลจะมีตัวตนอยู่จริง และมันเกี่ยวข้องกับการหายสาบสูญไปของเรือมากมาย
รายงานอย่างเป็นทางการของนักบินบอกว่า เห็นอสุรกายคล้ายงูกำลังว่ายผ่านไปในน้ำที่หมุนวนพร้อมไฟขนาดใหญ่ คุณสามารถจะเห็นทุกอย่างในทะเล เขาอาจจะเห็นเรือกำลังยิงปืนและคิดว่าเป็นงูกำลังพ่นไฟแสงแดดสะท้อนทะเลในช่วงที่เหมาะสม จนทำให้คุณเห็นเป็นสีส้มแดงเหลือง หรือว่ามันเป็นสีสันต่างๆ ที่คุณจะคิดได้ มันเป็นบริเวณทะเลที่เรายังไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่นั่นกันแน่นะครับ เหตุการณ์ที่มีคนเห็นมังกรนี้เกิดขึ้นในมหาสมุทรแปซิฟิก ที่มีชื่อเสียงอื้อฉาว ทะเลปีศาจตั้งอยู่ทางใต้ของญี่ปุ่น ใกล้ชายฝั่งของไต้หวัน และยืดยาวจนถึงทะเลฟิลิปปินส์กว่าพันปีแล้วที่ยังมีชื่ออื้อฉาว ทะเลบริเวณนี้ได้ชื่อว่ามีเรือหายไปมันนานมากแล้ว ทะเลปีศาจกลืนกินเรือเข้าไปอย่างน้อยตั้งแต่ศตวรรษที่ 13 ในรัชสมัยของกุบไลข่านซึ่งเป็นหลานชายของเจงกิสข่าน ประเทศจีนอยู่ในยุคที่ชอบทำการสำรวจ ทัพเรือของกุบไลข่านก็หายไปในบริเวณนี้ และผลก็คือน่าจะมีกะลาสีจมน้ำตายมากกว่า 40,000 คนด้วยกัน ทั่วประเทศจีน นักวิชาการพยายามค้นหาคำอธิบายโศกนาฏกรรมที่ยากจะอย่างถึงนี้ หนึ่งในทฤษฎีที่เราเจอก็คือพวกเขาโดนมังกรทะเลกลืนลงไป ซึ่งมันเป็นหนึ่งในตำนานของจีนโบราณ สัตว์โบราณชนิดนี้ตอนที่พวกเขาเห็นบางอย่างพวกเขาจะอธิบายยังไง โอ้ นั่นอะไร อสุรกายยังไงล่ะ หลายร้อยปีแล้วที่ชื่อเสียงอื้อฉาวของทะเลปีศาจเรื่องลือ ขณะที่จำนวนของเรือซึ่งหายสาบสูญไปที่นี่เพิ่มขึ้นเรื่อย มันคือสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาของมหาสมุทรแปซิฟิก แล้วก็ในหลายแง่มุมนี่มันอันตรายมาก ๆ บางกรณีเกิดขึ้นกับเรือขนาดใหญ่ รวมถึงเรือขนาดใหญ่สุดของอังกฤษที่หายในทะเล MV ดาบิเชียด้วย เรือลำใหญ่อย่างดาบิเชีย ซึ่งใหญ่กว่าไททานิก2 เท่าหายไป เรื่องแบบนี้มันเป็นไปได้ยังไงในทะเลของโลกนี้ หลายคนบอกว่าจำนวนเรือที่หายไป ซึ่งเพิ่มขึ้นเกิดจากการเดินเรือที่เพิ่มขึ้น มันเป็นทะเลที่มีการเดินเรือคับข้างมันเป็นบริเวณที่มีเรือเดินทางสัญจรหนาแน่นมาก หรือเมื่อมีการสอบสวนคดีต่างๆ ในอดีต สาเหตุที่ทำให้เรือจำนวนมากในบริเวณนี้หายไปเกิดจากสิ่งหนึ่ง ๆ มันเป็นบริเวณที่มักจะเกิดไต้ฝุ่น แล้วก็ในบางกรณีเรือล่มในแถบนี้เกิดจากไต้ฝุ่นที่รุนแรง แต่พายุไซโคลนเขตร้อนเหล่านี้ ไม่ใช่ต้นเหตุการหายไปในทะเลปีศาจทั้งหมด ปี 1953 เรือวิจัยของญี่ปุ่นถูกส่งไปศึกษาบริเวณนั้น ในเรือติดตั้งเทคโนโลยีสอดแนมทางทะเลที่ล้ำสมัยที่สุด พวกเขาคาดหวังว่ามันอาจไขปริศนาปรากฏการณ์ในทะเลปีศาจได้ แต่มันก็หายไป ผมคิดว่ามันเหมือนฟ้ากลั่นแกล้งมันถูกส่งไปค้นหาเรือ แต่มันหายไปซะเอง เรือวิจัยหายสาบสูญไป ตอนที่สภาพอากาศดี แต่รายงานของหนึ่งในลูกเรือที่ออกไปค้นหามันบอกว่ามีบางอย่างที่น่าแปลกใจมากเขาบอกว่าในบริเวณทะเลแถบนั้นซึ่งคาดกันว่าเป็นจุดที่เรือวิจัยหายไป มีน้ำเดือดพล่านและกลุ่มควันเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกือบ 30 ปีต่อมา และอยู่ห่างจากตาฮิติเกือบ 6,000 ไมล์อาจมีกุญแจไขปริศนานี้ได้ เรือวิจัยทางทะเลที่ชื่อเมลวิลกำลังศึกษาชั้นบรรยากาศ ทดสอบนิวเคลียร์ในแปซิฟิก นักวิทยาศาสตร์บนเรือได้สังเกตเห็นแรงสั่นสะเทือนใต้น้ำที่ไม่ต่อเนื่องและไม่รู้สาเหตุ แล้วทันใดนั้นเองเรือก็เริ่มสั่นอย่างรุนแรง น้ำทะเลรอบเรือกลายเป็นซุปเดือดพล่าน น้ำผุดและหมุนวนจนทำให้ลูกเรือนั้นตื่นตกใจอย่างมาก มีการคาดการณ์กันว่าปรากฏการณ์ที่พวกเขาเจออาจจะเป็นการระเบิดของภูเขาไฟก็เป็นได้ พวกเขาอาจลอยอยู่ตรงจุดศูนย์กลางของการเกิดภูเขาไฟใหม่เลยล่ะ ไม่น่าเชื่อว่าภูเขาไฟใต้น้ำไม่ได้ทำให้เมลวิลจม ลูกเรือของมันรอดมาได้
แต่สิ่งที่พวกเขาประสบมาจะเป็นคำตอบของปริศนา เรื่องเรือที่หายไปในแถบอื่นของแปซิฟิกหรือไม่ ทะเลปีศาจอยู่บนแผ่นเปลือกโลกหลัก 4 แผ่น และดูเหมือนมันจะมีภูเขาไฟใต้น้ำอยู่มากมาย แถบนี้ทั้งหมดเป็นส่วนหนึ่งของวงแหวนไฟแปซิฟิก มันจึงมีภูเขาไฟคุกรุ่นอยู่ข้างใต้น่านน้ำบริเวณนั้นที่เกิดเรื่องเรือหายค่ะ ดังนั้นในทางภูมิศาสตร์บริเวณของสามเหลี่ยมปีศาจอย่างน้อยก็บริเวณตะวันออกสุดของสามเหลี่ยมปีศาจคือจุดที่เกิดแผ่นดินไหวและมีภูเขาไฟใต้น้ำคุกรุ่นอยู่ ไม่นานนี้ในปี 2018 นักภูเขาไฟวิทยาจากมหาวิทยาลัยโกเบของญี่ปุ่นค้นพบหลักฐานว่ามีแมกมาล้อมเหลวจำนวนมาก อยู่ทับถมกันข้างใต้ภูเขาไฟใต้น้ำขนาดใหญ่ที่กว้างหลายไมล์มันชื่อว่าคิไคคาเดรา มันคือภูเขาไฟมหึมาที่ระเบิดครั้งสุดท้ายเมื่อ 7,300 ปีก่อน แต่ภูเขาไฟขนาดยักษ์นี้มีความสูง 2,000 ฟุต เส้นผ่าศูนย์กลาง 6-10 ไมล์ และฉันเชื่อว่ามีแผ่นดินไหวซึ่งแสดงให้เห็นว่ามีกระเปาะแมกมาขนาดใหญ่อยู่ข้างใต้ภูเขาไฟลูกนี้หล่อเลี้ยงภูเขาไฟนี้ และในอนาคตอาจจะมีการระเบิดครั้งใหญ่เกิดขึ้น จนทำให้ปล่องภูเขาไฟพังทลาย นี่ถือว่าเป็นการค้นพบครั้งสำคัญ นี่ก็คือมังกรที่แท้จริง ซึ่งรอคอยล่อลวงมนุษยชาติสู่หายนะ ภูเขาไฟใต้น้ำขนาดใหญ่แบบนี้อาจก่อหายนะให้การเดินเรือได้ เรือไม่สามารถทำอะไรเพื่อป้องกันมันได้หรือว่าเตรียมรับมันได้ เรื่องแบบนี้จะเกิดแบบกระทันหัน มันอาจจะเป็นเรื่องของเรือที่หายสาบสูญไปบางกรณี ซึ่งเกิดขึ้นมานานหลายปีแล้ว งั้นภูเขาไฟใต้น้ำคือปรากฏการณ์ที่แท้จริงเบื้องหลังตำนานมังกรทะเล ซึ่งเริ่มขึ้น เมื่อกองทัพเรือของกุบไรคานหายสาบสูญและยังอยู่ในรายงานของนักบินช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2อย่างนั้น ถ้าว่าคุณเป็นนักบินแล้วมองเห็นภูเขาไฟใต้น้ำคุณอาจจะนึกว่ามันเป็นมังกรพ่นไฟ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนที่ลาวามันพุ่งขึ้นมาบนฟ้า ภูเขาไฟใต้น้ำอาจเป็นต้นเหตุจริง แต่การจะจับภาพให้ได้เป็นเรื่องที่ลำบากมาก การระเบิดที่เกิดขึ้นใต้ทะเลเป็นสาเหตุของเรือที่หายไปในทะเลปีศาจหรือไม่ เราอาจไม่มีวันรู้ หลายปีที่ผ่านมามีงานวิจัยเพิ่มขึ้นมาก แล้วก็เริ่มจะเข้าใจแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นในมหาสมุทรแปซิฟิกแถบนั้น จากประสบการณ์ของผมมันมักจะมีปรากฏการณ์ที่แท้จริงอยู่เบื้องหลังตำนานที่น่าตื่นตาตื่นใจ และภูเขาไฟใต้น้ำอาจจะอยู่เบื้องหลังตำนานมังกรทะเลก็เป็นได้ แต่เรายังไม่มีคำตอบในปริศนาที่ซับซ้อนข้อนี้ ดังนั้นในกรณีทะเลปีศาจเราต้องดูกันต่อไป